เหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่านกลับมาร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 2026 เราจะมาไล่เรียงกันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยดูจากข้อมูลหลายๆแหล่งเพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนที่สุดของสถานการณ์นี้กันครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นในเช้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2026 ครับ ตอนที่คนทั้งโลกตื่นขึ้นมาแล้วก็ต้องเจอกับข่าวใหญ่จากตะวันออกกลาง เป็นรายงานการโจมตีครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนความมั่นคงของทั้งภูมิภาคเลย แล้วการโจมตีระลอกแรกเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าทำกันแบบไม่มีชื่อนะทางเพนตากอนกับพันธมิตรเขาตั้งชื่อรหัสให้เลยว่าปฏิบัติการ Epic Fury ครับหลังจากนั้นไม่นานเลยครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาแถลงผ่านวิดีโอยืนยันเลยว่าสหรัฐมีส่วนร่วมจริงๆโดยให้เหตุผลว่านี่เป็นการโจมตีเพื่อชิงลงมือก่อนนะเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากอิหร่านที่เขามองว่ากำลังก่อตัวขึ้นค่ะโอ้โหจะเห็นว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะครับคือแค่ไม่กี่ชั่วโมงแรกเนี่ยการโจมตีที่เหมือนจะวางแผนไว้อย่างดีก็ถูกสวนกลับทันทีอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงจากฝั่งอิหร่านเหมือนกันทำให้ความขัดแย้งมันขยายวงออกไปในทันทีเลยครับคำถามสำคัญก็คืออะไรล่ะที่มันผลักดันความตึงเครียดที่มันสะสมมานานขนาดนี้ให้มาถึงจุดแตกหักแล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยถ้าจะพูดถึงฟางเส้นหลุดท้ายหรือว่าชนวนที่จุดประกายเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่ามันคือการเจรจานิวเคลียร์ระดับสูงที่เจนีวาที่สุดท้ายแล้วมันล่มครับทีนี้พอมาดูข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่ามันเหมือนคุยกันคนละเรื่องเลยคือมันไปต่อไม่ได้จริงๆฝั่งหนึ่งบอกว่าคุณต้องเลิกเสริมสมรรถนะยูเรเนียมให้หมดสิ้นไปเลยนะแต่อีกฝั่งก็ยืนกรานตามหลัก3ไม่ของตัวเองมันเลยไม่มีตรงกลางให้เจอกันได้เลยครับแต่ว่าปัญหานิวเคลียร์มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าสหรัฐเองก็ประกาศเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นแบบเปิดเผยเลยนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในอิหร่านนักวิเคราะห์หลายคนก็ชี้ไปที่จังหวะเวลานะครับว่าการโจมตีเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่อิหร่านดูเหมือนจะเปราะบางจากข้างในคือกำลังมีการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลาย10 ปีเลยซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทางสหรัฐเขาเอามาพิจารณาด้วยและนอกเหนือจากเรื่องนิวเคลียร์กับการเมืองภายในนะครับยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นคือเรื่องเศรษฐกิจซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่เส้นทางเดินเรือเล็กๆที่เรียกว่าช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยแหละครับตัวเลข 20% เนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ถ้าลองคิดดูดีๆนี่ขึ้น1 ใน 5ของน้ำมันที่ทั้งโลกใช้กันเลยนะคือใครก็ตามที่คุมช่องแคบนี้ได้ก็เหมือนกับว่ากุมเส้นเลือดใหญ่ทางพลังงานของโลกเอาไว้ในมือเลยล่ะครับแต่เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูอดีตกันหน่อยครับเพราะความขัดแย้งนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดในปี 2026 นะแต่รากของมันเนี่ยมันหยั่งลึกมานานกว่า 70 ปีแล้วคือถ้าไล่ดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ยตั้งแต่การรัฐประหารที่ CIA เข้าไปมีส่วนร่วมไปจนถึงวิกฤตตัวประกันที่สร้างบาดแผลฝังลึกประวัติศาสตร์ของ2 ประเทศนี้เต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายและความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจให้กันมาตลอดเลยครับเหตุการณ์ต่างๆในอดีตเหล่านี้แหละครับที่มันกลายมาเป็นรอยแผลเป็นความหวาดระแวงที่อย่างรากลึกแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะทางการเมืองหรือการทหารของทั้ง2 ฝ่ายมาจนถึงทุกวันนี้เลยเอาล่ะครับพอกลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันผลกระทบของการปะทะกันครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบแล้วนะครับแต่มันลามไปสู่สงครามข้อมูลข่าวสารในทันทีเลยทางฝั่งสหรัฐก็จะฉายภาพของชัยชนะที่เด็ดขาดไปเลยครับอ้างว่าสามารถทำลายศักยภาพทั้งทางเรือและทางอากาศของอิหร่านได้จนแทบไม่เหลืออะไรแล้วในขณะที่ทางฝั่งอิหร่านโดยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามก็ประกาศความสำเร็จของตัวเองเหมือนกันบอกว่าสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับฐานทัพของสหรัฐได้เลยก็นั่นน่ะสิครับพอทั้ง2 ฝ่ายต่างก็ออกมาอ้างชัยชนะของตัวเองที่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงแบบนี้เหยื่อรายแรกของสงครามครั้งนี้ก็คงหนีไม่พ้นความจริงนั่นเองเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับแล้วมันก็กระทบเป็นวงกว้างด้วยแค่ความไม่แน่นอนในอ่าวเปอร์เซียเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งกระฉูดแล้วก็ส่งแรงกระเพื่อมไปป่วนระบบเศรษฐกิจทั่วโลกได้เลยครับเพราะฉะนั้นอันตรายที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่สงครามระหว่าง2 ประเทศนี้เท่านั้นแต่มันคือความเสี่ยงที่ความขัดแย้งมันจะบานปลายจนคุมไม่อยู่แล้วก็ดึงประเทศอื่นๆหรืออาจจะทั้งโลกให้ต้องเข้าไปเจอกับผลกระทบที่ตามมาด้วย
สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2026 เนี่ยมันได้จุดชนวนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ไม่มีใครคาดเดาตอนจบได้เลยครับมันเลยทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้ให้เราต้องคอยดูกันต่อไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันจะเป็นแค่สงครามในภูมิภาคหรือมันกำลังจะนำไปสู่การจัดระเบียบโลกครั้งใหม่กันแน่